วัสดีค่ะทุกคน Hello everybody มาพบกับครูเก๋วรารักษ์และครูแคทรีนาเบลสอีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะถึงการใช้วิธีใช้เพนดูลัมนะคะวิธีใช้เพนดูลัมอย่างถูกต้องนะคะว่าการใช้เพนดูลัมอย่างถูกต้องเนี่ยเขาใช้กันอย่างไรนะคะเดี๋ยวครูเก๋ขออนุญาตปรับโทรศัพท์นิดนึงใครเข้ามาแล้วช่วยไลค์กับแชร์ให้ครูเก๋ด้วยSo what we'll talk about today? Okay, a lot of people use a pendulum, but many people don't really know how to use them, and the pendulum give them not correct answers. นะคะทุกคนเดี๋ยวแกขอแป๊บนึงนะคะ Yes. Too much lower than you. Oh, okay, yes. We have a problem with internet today. โอเควันนี้อินเทอร์เน็ตที่บ้านนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวคุณเก๋ขอปรับโทรศัพท์นิดนึงนะคะโอเคทุกคนใครเข้ามาแล้วช่วยไลค์กับแชร์ด้วยนะคะวันนี้เราจะมาสอนทุกคนนะคะเรื่องวิธีการใช้เพนดูลัมอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็เพราะว่าหลายๆคนรู้จักเพนดูลัมเนาะแต่ว่าเราใช้มีหลายอย่างที่เรายังใช้ไม่ถูกต้องนะคะมีหลายอย่างที่เรายังเข้าใจเพนดูลัมไม่ถูกต้องแล้วก็ยังใช้เพนดูลัมไม่ถูกวิธีมากนักนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้ถึงการใช้เพนดูลัมอย่างถูกต้องนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแค่ดีอยู่แค่ So if you like to check it out and you have something like a pendulum, or you can also use a pendant or something, and if you have an empty sheet of paper, you can just do what I tell you or what I show you, and you can check out if you can make this thing work. โอเคนะคะทุกคนก็คือว่าตอนนี้นะคะใครที่มีเพนดูลัมอยู่นะคะใครที่มีเพนดูลัมอยู่เนี่ยเอาเพนดูลัมของตัวเองขึ้นมาแล้วก็เตรียมกระดาษมา1ใบค่ะเตรียมกระดาษมา1แผ่นนะคะเดี๋ยว so I should prepare my paper as well No, it's okay. You have done it already. โอเคทุกคนคะทุกคนหยิบกระดาษมา1แผ่น so now we give the time to people to prepare the paper But it has to be a paper with no lines and square. It must be an empty paper. ค่ะแต่ว่าทุกคนเดินไปหยิบกระดาษมานะคะแต่ว่าจะต้องเป็นกระดาษที่ไม่มีเส้นนะคะกระดาษที่ไม่มีเส้นนะคะเป็นกระดาษเปล่าๆนะคะกระดาษเปล่าๆ1แผ่นทุกคนเตรียมเดี๋ยวนี้เลย1 2 3กระโดดไปหยิบมาเลยจะเล็กจะใหญ่ก็ได้นะคะไม่เป็นไรว่าจะต้องเป็นไซส์ไหนนะคะทุกคนนะคะ Okay, so actually I would like to tell you the pendulum is actually a prolong of your emotional body. The word emotion is energy in motion. So pendulum prolongs that shows our emotion. Yes, it's kind of like you can make emotions visible with the pendulum that show us, because that's the energy that moves it. ว้าวทุกคนคะก็คือว่าพร้อมนะคะคุณอ้อมนะคะpendulum เนี่ยเขาสามารถบอกได้ถึง emotion ของเรานะคะ emotion ของเราเป็นคนที่ move หรือว่าเคลื่อนไหวเพนดูลัมนั่นเองนะคะเพราะว่าคำว่า emotion e comes from energy a เนาะ emotion นะคะ emotion a มาจากตัว e ใช่ไหมคะตัว e มาจากคำว่า energy แล้วก็ motion ก็คือการเคลื่อนไหวนะคะเพราะฉะนั้นemotion หรือว่าอารมณ์ของเราเนี่ยจึงสามารถเคลื่อนเพนดูลัมได้เพราะว่ามันคือ energy in motion นั่นเองนะคะนี่เป็นหลักการทำงานหนึ่งของเพนดูลัมนะคะ This is also one reason why the pendulum does not work properly if you're very emotional. So for example, if you have a question that you're very emotionally attached in one or another way, the pendulum is not going to give you a proper answer. Wow! เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเมื่อเพนดูลัมเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับ emotion หรืออารมณ์ของเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากเราเนี่ยแบบ emotionally มากเลยนะคะในตอนนั้นเนี่ยอารมณ์ของเราเหวี่ยง
อารมณ์ของเราไม่มั่นคงนะคะอารมณ์ของเราที่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมากำลังแบบอิโมชันมากเนี่ยเราจะทำงานกับเพนดูลัมได้ไม่ดีนะคะ Wow no one tells me about this Yeah. okay You know, this is why when you want to use a pendulum, you have to push your emotions aside. That this energy within you moving the pendulum is not colored with your own preferences or whatever it is. โอเคเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนในเวลาที่ทุกคนใช้เพนดูลัมเนี่ยนะคะทุกคนจะต้องระวังไม่ใช่ในช่วงเวลาที่เรากำลังมีอารมณ์อะไรเยอะแยะนะคะเต็มไปด้วยสีสันของอารมณ์อะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยไปข้องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเพนดูลัมแล้วทำให้การเคลื่อนไหวของเพนดูลัมเนี่ยไม่ถูกต้องเพราะมันจะกลายเป็นการเคลื่อนไหวโดยอารมณ์ของเรานะคะ So it is much more easy and secure if you just check with the pendulum things that you're not really emotionally attached. เพราะฉะนั้นนะคะก็ทางที่ดีเนี่ยนะคะเราจะต้องใช้เพนดูลัมกับสิ่งที่เราไม่ได้เอาอารมณ์ของเราไปยึดติดนะคะอันนี้จะเป็นการดีกว่าในการใช้เพนดูลัมนะคะอย่าเอาอารมณ์ไปข้องเกี่ยวนะคะ And it's also like this, it's like with everything. People have talents. So there are not everybody is really good at pendulum. There are many other ways how you can figure things out. So if the pendulum does not work right away, that's kind of often. So the more you practice, the more precise it becomes. But don't ask important questions yet. โอเคนะคะทุกคนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าศึกษาการใช้เพนดูลัมนะคะตอนนี้มีคนที่ many people just come นะคะ ตอนนี้มีคนที่เพิ่งเข้ามานะคะตอนนี้นะคะขอให้ทุกคนไปเตรียมกระดาษเปล่า1แผ่นเตรียมกระดาษเปล่า1แผ่นที่ไม่มีเส้นนะคะเป็นกระดาษเปล่าๆที่ไม่มีเส้นนะคะเตรียมไว้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องใช้กระดาษเปล่าแผ่นนี้นะคะในการฝึก Just really something like ในการฝึกเพนดูลัมของเรานะคะเป็นกระดาษเปล่าที่ไม่มีอะไรเลยนะคะแล้วก็ครูบอกว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะใช้เพนดูลัมได้ดีนะคะเพราะว่าเราก็จะต้องมีการฝึกหัดนะคะมีความเคยชินกับการใช้เพนดูลัมแล้วก็เราก็จะต้องมีความเข้าใจนะคะมีความเข้าใจในเรื่องของอารมณ์เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะแล้วก็เราก็จะต้องฝึกบ่อยๆเนาะฝึกบ่อยๆแล้วก็เข้าใจในเรื่องของอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับเพนดูลัมนะยิ่งเราฝึกบ่อยๆนะคะเราก็จะยิ่งเชี่ยวชาญขึ้นนะคะ So in the beginning, you know what we did just in the astrology workshop to figure out if our birth time is correct. This is something completely disconnected of emotions because that's okay. So things like that we can easily check, start to check with the pendulum. โอเคว้าวนะคะทุกคนคะอะไรก็ตามนะคะถ้าคุณอยากจะใช้เพนดูลัมในการเช็คนะคะควรจะเป็นสิ่งที่ไม่มีอารมณ์ของคุณเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอารมณ์ของคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเช็คสิ่งนั้นนะคะสีสันของอารมณ์ของคุณจะกลายเป็นตัวขับเคลื่อนเพนดูลัมไปเสียซึ่งมันจะไม่ถูกต้องนะคะอย่างคลาสที่ผ่านมาในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแคทรีนาเนี่ยได้เปิดคลาส Sky View Astrology นะคะหรือว่าเป็นคลาสโหราดาราศาสตร์เนาะที่เป็นศาสตร์โอ้โหมันวิเศษสุดๆเลยนะทุกคนแล้วก็ทุกคนรู้ไหมคะว่าแม้แต่วันเกิดของเวลาเกิดเนาะเวลาเกิดของเราเนี่ยนะคะอย่างครูเก๋เนี่ยไม่รู้เวลาเกิดที่แท้จริงของตัวเองเพราะว่าแม่จำไม่ได้นะคะแต่เราสามารถใช้เพนดูลัมเช็คเวลาเกิดของทุกคนได้นะอย่างเวลาเกิดเนี่ยเพนดูลัมเช็คได้ถูกต้องเพราะอะไรคะเพราะไม่มีอารมณ์ของเราเข้าไปเกี่ยวข้องนะมัน Amazing มากเลยนะคะวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ครูเกศได้รู้เวลาเกิดของตัวเอง
จากเพนดูลัมนะแล้วก็อีกหลายๆคนนะคะเวลาเกิดที่เราคิดว่ามันเป็นเวลาเกิดของเราเนี่ยมันกลับไม่ตรงทุกคนมันกลับไม่ตรงนะคะแต่ว่าเราสามารถเช็คจากเพนดูลัมแล้วเราจึงได้เวลาเกิดที่ตรงสำหรับการทำงานกับ Skyview Astrology หรือว่าดวงดาวของเราณเวลาเกิดมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะคะเวลาเกิดของทุกคนเนี่ยคือลมหายใจแรกนะทุกคนลมหายใจแรกนั่นคือเวลาเกิดที่แท้จริงถ้าคุณจะทำงานด้านโหราดาราศาสตร์นะคะแต่ว่าเวลาที่เขียนในสูจิบัตรน่ะสูติบัตรใช่ไหมมันอาจจะไม่ใช่ลมหายใจแรกของคุณเมื่อเวลาผิดไปนะคะเพราะมันไม่ใช่ลมหายใจแรกของคุณมันก็ผิดค่ะ Because you start your physical life when you take your first breath. And this is the moment. This is the minute that the chart is starting to work for you. นะคะเพราะว่าร่างกายนี้ของเราร่างกายมนุษย์ของเราเนี่ยเริ่มทำงานณลมหายใจแรกของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจึงจำเป็นจะต้องได้เวลาที่แท้จริงของลมหายใจแรกของเราซึ่งครูได้ใช้เพนดูลัมเช็คเวลาณลมหายใจแรกของเรามัน Amazing มากทุกคน But we can have many other things also. Like, for example, you can, when you go shopping and you bring your stuff home already at the place, if you want to buy organic food, you can check with the pendulum if it's really organic. Or you can check if it's good for you to eat that kind of food. You might have one pile oranges and that goes completely negative, but there is another pile that is positive. And that might be one has no pesticides and this other one is full of pesticide. So this is a very practical thing that we can use in our daily life. โอเคนะคะทุกคนสามารถใช้เพนดูลัมในชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะคะอย่างเช่นถ้าเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเราจะเลือกผลไม้เราจะเลือกส้มอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็เขียนบอกเราว่าอันนี้เป็นออร์แกนิกนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจริงไม่จริงใช่ไหมคะทุกคนเราสามารถใช้เพนดูลัมเนี่ยเช็คได้นะคะว่าออร์แกนิกจริงหรือเปล่านะหรือมียาฆ่าแมลงเจือปนนะเราสามารถเช็คแบบนี้ได้เลยนะคะว่าอันนี้บริสุทธิ์จริงออร์แกนิกจริงอันนี้ไม่มียาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยคือเราสามารถใช้เพนดูลัมในชีวิตประจำวันนะคะ Just imagine the pendulum, if you know how to use it correctly. It's like a prolong of your hand that give you the information from your energy, what is happening. ถ้าทุกคนนะคะรู้จักวิธีการใช้เพนดูลัมนะคะไอเพนดูลัมเนี่ยมันเหมือนเป็นแขนของเราเลยทุกคนมันเหมือนเป็นมือของเราอีกหนึ่งมือที่มันถ่ายทอดพลังงานจากเป็นการถ่ายทอดพลังงานจากตัวเราเนี่ยโดยการช่วยให้เราได้รู้ช่วยเราได้รู้นะคะก็เหมือนเป็นแขนเป็นขาของเรานะคะไอตัวเพนดูลัมถ้าเราใช้ถูกนะคะ So what we are doing now is just a very simple pendulum chart that you can use in your daily life. There are other charts like when you want to test out different medicines or whatever that are much more complicated. But even with this one, even if you have a prescription medicine or you want to go to something over the counter, you can check first if this is really good if you take it or not. โอเคนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะสอนให้เราใช้ในชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆก่อนนะคะแต่ว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการแพทย์การอะไรรักษาพวกนี้นะคะมันอาจจะแอดวานซ์ไปนะวันนี้เรายังไม่สอนนะคะแต่ว่าเราสามารถเช็คยาได้ทุกคนถ้าสมมติว่าเราจะต้องใช้ยาอะไรอย่างนี้นะคะเราก็สามารถใช้เพนดูลัมเช็คได้ว่าไอยาตัวเนี้ยหรือว่าอะไรเนี่ยที่เราจะเอาเข้าปากเนี่ยมันดีกับเราจริงหรือเปล่านะทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะคะคนที่เพิ่งเข้ามานะคะขอให้ไปเตรียมกระดาษเปล่านะคะสวัสดีค่ะชุตินันท์ขอให้ไปเตรียมกระดาษเปล่าที่ไม่มีเส้นนะคะกระดาษว่างๆเป็นแผ่นว่างๆเลยที่ไม่มีเส้นนะคะนำมาเลยตอนนี้1 2 3เอากระดาษ
Okay. Until everybody's ready, I can also explain a couple other things like how to choose a pendulum. โอเค ตอนนี้นะคะระหว่างทุกคนกระโดดไปเตรียมกระดาษแล้วฟังไปด้วยนะคะ ตอนนี้ครูจะมาบอกก่อนว่า วิธีการเลือกซื้อเพนดูลัมก่อนเนาะก่อนที่จะใช้เพนดูลัมได้อย่างถูกต้องเนี่ยคุณจะต้องซื้อเพนดูลัมอย่างถูกต้องก่อนนะ The more decoration a pendulum has, the worse it is for proper use. ทุกคนคะ ยิ่งเพนดูลัมที่ตกแต่งเยอะมากเท่าไหร่ที่มีการประดับตกแต่งมากเท่าไหร่นะคะ ใช้ไม่ดีค่ะทุกคนก้มดูเพนดูลัมตัวเองเลย I had very beautiful pendulums with a very beautiful schnick-schnack on it, but I lost them all. เนี่ยทุกคนครูเคยมีเพนดูลัมที่สวยมากเลยนะคะมีประดับตกแต่งฟุ้งฟิ้งวุ้งวิ่งเนี่ยแต่ครูทำมันหายหมดเลย It just went. มันหายเองมันไม่มีเซม now I have to see look at this very very simple one. ตอนนี้ที่ครูเหลืออยู่เนี่ยมีอันง่ายๆแค่นี้เลยทุกคน simple เลย I have over 20 years or longer. I don't remember. 20 ปีแล้ว or maybe even longer. And this one stay with me. อันอื่นหายไปหมดเลยทุกคนมีแต่อันเนี้ยที่เหลือไว้อยู่กับครูนะคะอันที่เป็นฟรุ้งฟริ้งเนี่ยมันหายหมดเลยนะคะ It's also like when a stone has many different stones, you know, there are many different energies that are connected with it. For example, also this one is very beautiful, but you know, look at all the stones and all the schnick-schnack that is. So there is one stone here, then another one here, then other crystals here, then here an amethyst. This is a confusion of energies. This is my new knowledge อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะทุกคนครูโชว์ให้เราดูเส้นเมื่อกี้นะคะมันมีหินหลายอย่างทุกคนมันมีหินหลายอย่างอันนี้ก็หินหนึ่งอันนี้ก็หินหนึ่งอันนี้ก็หินหนึ่งไหนทุกคนดูเพนดูลัมของตัวเองเลยอันนี้ก็หินหนึ่งนะคะก็คือว่ามันมี energy ของหลายหินมากเกินไปมันจะทำให้พลังงานเนี่ย confuse หรือสับสนค่ะทุกคนนะคะมันมีหลายหินเยอะเกินไปนี่กี่หินแล้ว4หินนะมันจะทำให้พลังงาน confuse พลังงานสับสนนะคะ And be also careful with those so-called birthstones because according to the real constellation in the sky, the Western astrology that most people are familiar with is not correct. โอเคทุกคนและอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องระวังนะคะเขียนโน้ตมาให้เลยนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องระวังคือหินที่เขาบอกเราว่านี่คือ birthstone หรือหินประจำวันเกิดของเราสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากเลยนะคะเหมือนอย่างที่เราคือปัจจุบันนี้นะคะโหราศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ตะวันออกหรือโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะมันมีส่วนที่ผิดอยู่มากนะยิ่งตอนนี้ครูเก๋ได้เรียน Sky View Astrology กับครูแล้วเนี่ยครูเก๋ยิ่งเข้าใจเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งของดวงดาวที่แท้จริงตอนที่เราเกิดจริงๆนะแต่ว่าวิชาของเราเนี่ยตอนนี้ที่เราเรียนเนี่ยเราคำนวณจากณดวงดาวที่ปรากฏณตอนนั้นจริงๆว่ามีดวงดาวอะไรที่ปรากฏขึ้นบ้างและมันไม่เกี่ยวอะไรกับดวงหรือราศีหรืออะไรต่างๆที่เราเคยได้ยินกันมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ birthstone หรือหินประจำวันเกิดนะคะคุณต้องระวังเพราะว่ามันผิดเขียนมา So the Western astrology is working with the star constellation chart that was in the sky 2,000 years ago. ที่มันผิดนะคะจุดหนึ่งนะคะทุกคนเพราะว่าโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ Western astrology นะคะหรือว่าอะไรตะวันออกหรืออะไรก็ตามแต่ตอนนี้ที่มันผิดเพราะว่าในวิชาที่ใช้กันอยู่ทั่วไปนะปัจจุบันเนี้ยใช้ตำแหน่งของดวงดาวเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วไม่ใช่นะปัจจุบัน And of course, you know me, I'm a rebel, and I'm saying that's done by purpose, that we do not get the proper information because the information of the stars is very powerful.
ทุกคนคะการที่ทำให้มันผิดไปนะคะการที่ทำให้ข้อมูลมันผิดหรือถูกบิดเบือนไปเนี่ยทุกอย่างมีจุดประสงค์ทั้งนั้นในการทำให้มันผิดนะคะทุกอย่างมีจุดประสงค์ทั้งนั้นในการทำให้มันผิดนะคะทุกคนจะต้องระวังในสิ่งนี้นะคะแล้วก็แต่ว่าตำแหน่งของดวงดาวที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่นะแล้วทุกคนต้องหลุดจากคำว่าฉันเป็นราศีนั้นราศีนี้ต้องหลุดออกมานะนั่นมีแต่การครอบงำแล้วก็สร้างลิมิตข้อจำกัดกรอบขังให้คุณเท่านั้นนะคะ So we have also to be aware, like as I said with this pendulum before, the whole new age scene does actually not know a lot. This is just ที่ทุกคนจะต้องระวังนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องระวังนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยเราเห็นคนที่พูดถึง new ageบลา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  new age นะคะโน้ตเลยนะคะ new age มากมายที่มาบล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 าให้เราฟังนะคะสิ่งนี้เนี่ยข้อมูลมากมายที่ new age พยายามถ่ายทอดให้เราเนี่ยก็ไม่ถูกต้องและก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องระวังนะคะข้อมูลหลายๆอย่างที่สื่อประโคมหรือว่าอยู่ในกระแสหรือโอ้ดังแบบอะไรพวกนี้นะคะทุกคนมีวัตถุประสงค์ทั้งสิ้นแอบแฝงทั้งสิ้นนะคะ It is also when you look a little bit closer at the new age, it is everything to give your power away. You need to buy this that it works. You need to buy this that you are happy. You need to follow this teacher. And this is always to give away your power instead of like, a true master is the one who helps you to become a master yourself and not give your power away anymore. ทุกคนคะดูต้องขอบคุณแคทรีนานะคะที่เตือนพวกเรานะคะ New Age นะคะหรืออะไรก็ตาม New Age เนาะ New Age เนี่ยชอบบอกเราว่าเราจะต้องมีสิ่งนี้นะและเราจะต้องมีสิ่งนี้สิ่งนั้นเพื่อนั่นนี่โน่นอะไรอย่างนี้นะคะเราจะต้องตามมาสเตอร์คนนี้เราต้องเชื่อมาสเตอร์คนนี้นั่นนี่โน่นนะคะนั่นมีแต่ดูดพลังของเราค่ะนั่นมีแต่ดูดพลังของเราและทุกๆอย่างเป็นธุรกิจนะคะเป็น business นะคะทุกคนจะต้องระวังนะคะมาสเตอร์ที่แท้จริงแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนเป็นมาสเตอร์ที่แท้จริงนะคะคุณดูเลยว่ามาสเตอร์คนไหนที่ไม่ได้บอกให้คุณตามเขามาสเตอร์คนไหนที่ไม่ได้บอกให้คุณต้องใช้สิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะเพื่อที่เป็นตัวช่วยคุณหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่เป็นมาสเตอร์ที่สอนให้คุณมีพลังขึ้นมาจากภายในของตัวคุณเองอย่างแท้จริงโดยไม่ไปเป็นสาวกของมาสเตอร์หรือต้องใช้สิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อช่วยอะไรก็ตามแต่ในตัวคุณเนี่ยนะคะแต่คุณจะรู้ว่าคุณสามารถช่วยตัวเองได้ขอให้คุณติดตามมาสเตอร์ท่านนั้นนะคะท่านนั้นแหละเป็นตัวจริงนะคะ So we can also say a real master is an awakener. It helps to people that they are awake and that they can see themselves and take back their power. And this is what I want you to teach with the pendulum, to have a certain knowledge that you can take back a lot of your power and not be fooled. นะคะก็คือทุกคนอย่าถูกหลอกนะคะอย่าถูกหลอกนะคะมาสเตอร์ที่เขาสอนให้คุณสามารถรู้เรียนรู้แล้วก็ใช้พลังของตัวคุณเองได้นั่นแสดงว่ามาสเตอร์ท่านนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ตื่นจริงๆนะคะถ้าผู้ที่ตื่นจริงๆเนี่ยเขาจะต้องช่วยผู้อื่นให้ตื่นด้วยตัวของผู้นั้นเองนะคะอันนี้คุณก็อย่างวันนี้ครูแคทรีนาจะมาสอนเรื่องเพนดูลัมให้กับเราเพื่อที่ให้เราจะสามารถใช้ความสามารถของเราเองนะคะในการใช้เพนดูลัมด้วยตัวเองนะคะอย่างเงี้ยคุณจะพลังเต็มเห็นไหมคะคุณจะพลังเต็มเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาจากตัวคุณเองนะคะคุณก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ
So you don't need to believe me. I give you tool to test for yourself. โอเคนะคะแล้วครูก็บอกว่าแต่ก็อย่าเชื่อนะอย่าเชื่อที่ฉันพูดอย่าเชื่อที่ฉันบอกนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยคุณจะต้องทดลองทดสอบด้วยตัวคุณเองนะคะคุณต้องทำเองนะคะเรามาบอกคุณเฉยๆแต่ว่าคุณจะเชื่อไม่เชื่อเป็นเรื่องของคุณแต่ว่าคุณต้องทำด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะรู้จากพลังของคุณเองด้วยตัวคุณเองนะคะ I'm just checking this other pendulum. Actually, they are circles. It's not really a spiral. Then it's okay. But don't buy a pendulum with a spiral because a spiral has already a movement inside. And you need to have something neutral. So this is okay. This has just circles. It's not the spiral. โอเคนะคะอันเนี้ยโอเคอันเนี้ยใช้ได้นะคะทุกคนนี่ so I have three of it อันนี้ไม่ได้มาขายนะทุกคน วีโดนเซลนะ No. วีไม่ได้ขายนะคะแล้วก็ไม่ต้องมาทักขอซื้อจากครูเก๋กับครูเคบีเราไม่ได้ขายเพนดูลัมแล้วก็ไม่มีเพนดูลัมจำหน่ายนะคะเราแค่มาบอกว่ามาสอนคุณใช้นะคะเพราะว่าเราใช้อยู่ถ้าเป็นแบบนี้นะทุกคนอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นวงกลมนะ And it's all the same metal. It's not a lot of different รอบ things. เนี้ยนะคุณลองดูเพนดูลัมในมือตัวเองนะอันนี้ใช้ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นวงกลมนะคะแล้วก็โลหะเห็นไหมคะวัตถุมันไม่ได้มีหลายอย่างไม่เป็นวัตถุเดียววัตถุใดวัตถุหนึ่งนะคะenergy หรือพลังงานมันก็ไม่สับสนไม่ confuse นะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีเป็นเพนดูลัมที่เป็น spiral นะคะที่เป็นขดวง spiralอันนี้ไม่ควรใช้นะคะไม่ควรใช้ถ้าใครมีอยู่นะคะเพราะว่ามัน move อยู่แล้วในตัวของเพนดูลัมเองนะคะมันไป move เองอยู่ข้างในไปแล้วนะคะ Yes. And you can choose. I would not go, as I said, for a birthstone, but look at the stones, what you see, and take that one that you feel right, not what you think it's, this is my birthstone, blah, blah, blah. Or also the metal. It's better if a pendulum is heavy, and these metal pendulums generally are good because they're quite heavy. โอเคนะคะทุกคนค่ะเมื่อกี้ตอนแรกเราบอกว่าไอ้ birthstone อะไรเงี้ยหินประจำวันเกิดอะไรเงี้ยทุกคนลืมไปเลยลืมมันไปนะไม่ต้องบอกอุ้ยต้นหนูเกิดวันนี้ต้องใช้หินอะไรทุกคนลืมมันไปเสียนะคะทุกคนลืมมันไปเสียทุกคนเวลาทุกคนเห็นเพนดูลัมอะไรแล้วทุกคนแบบรู้สึกว่าอุ้ยอันนี้ฉันชอบอันนี้ฉันรู้สึกว่าใช่นะคะอันนี้รู้สึกว่าใช่ของฉันหินนี้ใช่ของฉันชอบอันนี้ก็เอาวันนั้นแหละทุกคนเอาอันนั้นแหละนะคะเอานั้นแหละแล้วก็เป็นโลหะแบบนี้ได้ไหมได้นะคะเป็นโลหะแบบนี้ได้นะคะเพราะว่าเป็นไงคะมันหนัก Nice, ก็คือเพนดูลัมเนี่ยมันจะต้องมีน้ำหนักที่เหมาะสมนะคะถ้าเกิดมันเบาหวงเหวงเกินไปก็ไม่ดีนะคะให้มันหนักหน่อยอย่างเงี้ยโอเคเลยนะคะอย่างเงี้ยโอเคเลยนะคะ And also the length of the chain is quite ideal. Because see, when we hold the pendulum, you draw it around your finger and then you hold it between your thumb and your finger and it's going like this. Then you have, this is like the energy is flowing to your fingers into the pendulum. โอเคเวลาจะจับเพนดูลัมทุกคนจับยังไงพันใช่ไหมพันแล้วก็เนี่ยเอานี้จับอย่างนี้นะประมาณนี้นะคะ So you have it here between your จับ fingers. ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ประมาณที่ครูจับอันนี้ Or another way is you can put the little ball here by your little finger, like this, and then you hold like that. หรือว่าจับอย่างนี้เอาเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปในมือในนิ้วระหว่างนิ้วแบบนี้นะนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยนะคะแล้วก็จับมันก็จะไม่ตกนะทุกคนมันก็จะรู้สึกว่าจับแน่นนะคะรู้สึกว่าจับแน่นได้ลองไหม Because if the pendulum goes very fast and you're holding it like that, it doesn't touch your arm or anything, and sometimes
it goes like that when you're a bit more experienced. โอเคนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจับอย่างเงี้ยบางทีเพนดูลัมมันหมุนแรงมากเลยทุกคนมันหมุนแรงมากนะคะคือถ้าเกิดเราเป็นนักเพนดูลัมที่เก่งๆแล้วเราใช้คล่องๆเนี่ยบางทีเพนดูลัมมันหมุนแรงแบบนี้เลยนะคะมันก็จะไม่โดนมือเรานะคะถ้าเราแบบว่าห้อยมันลงมาแบบนี้แล้วเราก็หนีบ so you มัน really ไว้ have แบบ it เนี้ย strong in your hand. มันก็จะไม่หลุดนะคะทุกคนตอนนี้ครูเกด I cannot see anyone comment ตอนนี้ครูเกดไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะมันไม่ขึ้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวครูเกดจะตามดูนะคะทุกคนก็เขียนมาแล้วกันเนาะSo sorry about that, but our internet is really lousy. ค่ะอินเทอร์เน็ตที่บ้านครูเกดเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายาม Here it's good, mine is even worse. แต่ว่าบ้านคีตาเนี่ยก็ยังดีกว่าที่บ้านครูเคดีนะอินเทอร์เน็ตบ้านเคดีเนี่ยไม่ดีเลยนะคะทุกคน ของเยอะ ของเยอะอินเทอร์เน็ตเลยหมุนติ้วโอเคทุกคนมีกระดาษแล้วใช่ไหมทุกคนมีกระดาษแล้วใช่ไหมกระดาษเปล่าไม่มีเส้นนะคะตอนนี้เราจะมาแล้วนะทุกคนเตรียมปากกาเตรียมกระดาษเตรียมดินสอกระดาษเปล่าไม่มีเส้นนะแล้วก็เตรียมดินสอปากกามา Okay, so first thing you do is you draw a line. You start on top, you go down, and then you make an arrow. And don't take the pen away from the, and you go back up and you make another arrow. นะคะ So you are constantly in the same flow with the pen as what we use. โอเคทุกคนลากเส้นเหมือนที่ครูวาดเมื่อกี้วาดเอาวาดลงมาบนกระดาษเราใช่ไหมวาดลงมาเป็นลูกศรแล้วอย่ายกปากกาขึ้นนะไม่ยกปากกาขึ้นนะลากขึ้นกลับนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานเส้นนี้ก็จะเป็นพลังงานเดียวกันนะคะไม่ยกปากกานะคะ And then on top you write yes, so it's opposite. โอเคแล้วก็ข้างบนนะคะข้างบนลูกศรนี่ทุกคนเขียนว่า yes นะคะ yes y e s yes Yes. And then what you do is Can I use your telephone? Maybe I can read the comment here. เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนเก๋พยายาม So you take this piece of paper, you have it flat on your table, and then you go with your hand and you swing the pendulum by hand, and you concentrate and say this means yes. แล้วทุกคนถือเพนดูลัมของตัวเองนะคะ okay. ถือเพนดูลัมของตัวเองแล้วใช้มือของเรานะใช้มือของเราแกว่งเพนดูลัมตามลูกศรก่อนนะตามลูกศรขึ้นลงเนี่ยแล้วก็บอกเพนดูลัมว่าแบบนี้แปลว่า yes ใช่นะคะเอามือของเราแกว่งก่อนแบบนี้นะแกว่งแบบนี้แปลว่า yesใช่นะ This is like when you go like this is yes, you know. Yes. Yes. นะคะมันก็จะเหมือนอาการของร่างกายใช่ไหมคะเหมือนอาการของร่างกายนี่คืออะไร yes นะคะ So when you do this first, you do by hand, and then you go down with the pendulum on the piece of paper, make it stand still, and then you tell the pendulum, now show me yes. ต่อไปนะคะทุกคนต่อไปให้เอาเพนดูลัมเนี่ยถือนิ่งๆนะถือนิ่งๆอยู่บนเส้นนี้นะตอนนี้ไม่ได้ขยับด้วยมือของเราแล้วนะคะต่อไปนี้ให้คิดเอาในใจว่าให้เพนดูลัมเคลื่อนไหวในทิศทาง yes แล้วดูซิว่าเพนดูลัมของคุณเนี่ยเคลื่อนไหวตามนั้นหรือเปล่า Okay, so I want you to try this now. โอเคทำได้ไหมทุกคนเดี๋ยวครูเกดขอ somewhere in the let's see somewhere here. Wait a second, let me just quickly check. เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะครูพ่อตัวนี้ครูเกดไม่เห็นเพนดูคอมเมนต์ของใคร Because I deleted the Facebook app because of they go into your telephone. Okay, so maybe I need because maybe people will have some questions. Yes. Okay, I will try to use my laptop again. We can just go to Facebook over the internet. Okay. เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนครูเกดเชื่อว่าพวกเราน่าจะมีคำถามนะคะแต่ว่าตอนนี้ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนี่ยคอมเมนต์มันไม่ขึ้นเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะมันไม่ขึ้นแป๊บนึงนะทุกคน Okay, here we go.
ทุกคนทำได้ไหมคะ No, ทุก you คนทำได้ไหม can คะ try Oh I forgot my password คือครูแก่กับครูเคมีเนี่ยเป็นอะไรที่โลเทคมากเลยทุกคน Okay. So you try with the okay. Anyway, let's go ahead. Now it doesn't matter. You can check that afterwards. But you have to, if you want to learn again, you have to start a new piece of paper. It's easier because when we have the whole thing together, we have crossings and junction. โอเคทุกคนก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครแบบไม่ชัวร์นะคะในสิ่งที่กำลังฝึกตะแกแล้วบอกของหนูพอคิดให้มันขยับมันไม่เห็นขยับเลยครูนะคะก็เดี๋ยวไปลองกับกระดาษอีกแผ่นหนึ่งแผ่นใหม่เลยนะคะที่ไม่ใช่แผ่นนี้แล้ว So นะ just start again and again, no? And then we do exactly the same with no. You go, ต่ you อไป make a ทำเหมือนกัน line, you do จะเส้น the ขวาง arrow, you go back here and you do the arrow here, and this will be no. โอเคเหมือนกันนะคะไม่ยกปากกานะคะลากไปทิศหนึ่งแล้วก็ลากกลับมาเป็นเส้นขวางนะคะแนวนี้แล้วก็เขียนว่า no ไม่ใช่ no นะคะไม่So that's exactly what you're doing now, because see, when I say yes, I go like this with my hand. When I say no, I go like this. So this is the same movement, a natural movement to your body. อันนี้นะคะทุกคนมันเหมือนกับเป็นไงมันเหมือนกับปฏิกิริยาธรรมชาติของร่างกายเรานะคะที่เราก็ yes แบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาเรา no แบบ but Indian people Yeah, I know, but generally people do like this. แต่ว่าส่วนมากคือผมเห็นบอกว่าอินเดียนอ่ะมัน yes แบบนี้นะครูบอกโอเค But we do it like this. ทั่วไปแต่ว่าเราทำอย่างเนี้ยเราจะทำอย่างนี้เราไม่ต้องไปคิดถึงอินเดียโอเคไหม So you also put the pendulum here in the center, and then you do it by your hand. You swing it. โอเครอบแรกนะคะเอามือของเราสวิงก่อนนะเอามือของเราสวิงก่อนเอามือทำนะเอามือของเราทำ You see the arm แกว่งด้วย moving, มือ right? แกว่งด้วยมือนะคะ And then you also go and you hold it still, and then you tell the pendulum, show me now. โอเคต่อไปนะคะพอแกว่งด้วยมือเสร็จแล้วเนี่ยก็ถือเพนดูลัมนิ่งๆไว้ตรงกลางนะคะเราจะงานให้คิดเอาทุกคนคิดว่าเพนดูลัมจะช่วยโชว์ no ให้ฉันดูหน่อย You see my arm is now still before my arm went like this, ทุกคน and เห็น now ค I รู hold it. ทุกคนเห็นมือของครูไหมคะก่อนหน้านี้ครูแกว่งเองด้วยมือนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยครูแค่ถือเพนดูลัมไว้เฉยๆแล้วก็สั่งนะคะคิดโดยการคิดให้เพนดูลัมโชว์ no ให้ฉันนะคะอันนี้เป็นการสอนเพนดูลัมนะเพนดูลัมก็เหมือนเด็กๆเหมือนลูกเราอันนี้คือเราสอนให้เขานะคะเราสอนเพนดูลัมนะคะOkay, next. So you try. And then once you have that and the pendulum shows you, you go again, you put the pendulum in the center here, and you say, now show me yes. ทุกคนลองอีกครั้งหนึ่งนะคะถือเพนดูลัมนิ่งๆถือเพนดูลัมนิ่งๆตรงจุดศูนย์กลางของกระดาษแล้วก็บอกว่าตอนนี้เพนดูลัมโชว์ฉัน yes หน่อยแม่ Now show me no. ตอนนี้บอกให้เพนดูลัมโชว์ no ให้ฉันดูหน่อยนะคะ And you see my arm is not moving. It is now the pendulum shows me no. And now I ask the pendulum to show me yes. ตอนนี้นะคะทุกคนดูมือของครูนะคะครูไม่ได้ขยับมือนะคะครูแค่คิดนะคะว่าโชว์ yes ให้ฉันหน่อยโชว์ no ให้ฉันหน่อยนะคะเพนดูลัมก็จะขยับตามที่จิตความที่จิตของครูบอกเขาให้ขยับนะคะ So just go forth and back as many times as you want till the pendulum can say yes and no. That's the first step. นะคะทุกคนใครยังทำไม่ได้ฝึกบ่อยๆนะคะฝึกบ่อยๆนะคะก็แต่ว่าใครทำได้แล้วนะคะก็ได้เลยเนาะแต่ว่าก็ฝึกแบบนี้บ่อยๆนะคะทุกคนฝึกแบบนี้บ่อยๆว่าโชว์ yes ซิโชว์ no ให้ฉันดูซินะคะ So the next step is that we need positive and negative. So this has nothing to do with good and bad, but it has something to do with energies. And with positive and negative, we can do energy work. ต่อไปนะคะทุกคนเราจะพูดกันถึงเรื่อง positive กับ negative นะคะไม่ได้หมายความว่าดีหรือไม่ดีนะคะเวลาเราพูดถึงเรื่องของพลังงานนะคะไม่มีพลังงานไหนที่ดีหรือไม่ดีนะคะมีแต่ positive หรือ negative นะคะบวกหรือลบใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเราจะมาดูว่าแล้วเราจะให้เพนดูลัมเนี่ยเช็ค
positive หรือ negative บวกหรือลบได้อย่างไรนะคะ It's no way to use my laptop ตอนนี้ครูเกดใช้แล็ปท็อปไม่ได้เลยครูเกดอ่านของใครไม่ได้ทั้งสิ้นนะคะ Okay, so what we do is positive, negative is a circle going on the right direction. So we start here to make a circle going right. อันนี้เป็น positive นะทุกคนเห็นไหม And then you go further and you make the little arrows and you never stop to go in the same direction, no? นะทุกคนคะถ้าเกิดเป็น positive นะคะให้ทุกคนเขียนไปทาง positive, no? ไปทางเนี้ย because it's like a กระดานมันกลับอะ because it's in the opposite way Oh, of course. คือตอนนี้เราเป็นแบบเซลฟี่ใช่ไหมทุกคนเราเป็นแบบเซลฟี่นะคะทุกคนจะต้องเขียน positive เนี่ยไปทางเนี้ยไปทางขวามือของเราอะไปทางขวามือของเรานะคะไปทางขวามือของเราแล้วก็วาดเป็นวงกลมนะนี่ขวามือของเรานะอันนี้เพราะว่ากระดานมันกลับโทรศัพท์มันกลับข้างนะคะโทรศัพท์มันกลับข้างนะวาดไปทางขวามือของเรานะคะแล้ววาดไปเป็นวงกลมปุ๊บแล้วก็เขียนลูกศรและเขียนเครื่องหมายบวกตรงนี้ให้มันหมายความถึง positive นะคะ And then you do again, you first hold the pendulum on top of it and you swing it in the positive direction like this. And then you hold it again still and tell the pendulum, show me positive. นะทำเหมือนกันเลยทุกคนทำเหมือนกับ yes หรือ no นะคะตอนแรกเนี่ยให้ใช้มือของเราแกว่งก่อนนะมือของเราแกว่งไปตามวงเมื่อกี้วง positive นะคะเมื่อแกว่งเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ตอนแกว่งก็บอกไปดูแล้วว่าไงคะไปทางนี้คือ positive นะเสร็จแล้วพอสอนเพนดูลัมเสร็จแล้วก็ถือนิ่งๆตรงกลางนะคะต่อจากนั้นก็ใช้จิตคิดสั่งเพนดูลัมช่วยโชว์ positive หน่อยแล้วเดี๋ยวดูว่าเพนดูลัมของคุณเนี่ยมันแกว่งไปทาง positive หรือเปล่านะคะบนกระดาษของคุณเนี่ย positive คุณจะต้องเขียนมาตามเข็มนาฬิกานะYes, exactly. That's in the direction of the clock, you know. Yeah. And now the negative we do a counterclockwise. นะคะพอเป็น negative ต่อไปจะเป็น negative energy แล้วนะเป็น counter clockwise นะคะให้วาดเส้นทวนเข็มนาฬิกานะคะ So it's like when this is 12 o'clock, we can go just counterclockwise, no? อีกวงหนึ่งนะคะอีกวงหนึ่งข้างบนนะคะให้เขียนทวนเข็มนาฬิกาวงไป1 รอบแล้วก็เขียนลูกศรปึ๊บเขียนลูกศรปึ๊บนะคะ And this will be minus is อันนี้คือ negative, no? ลบนะเครื่องหมายลบก็คือแปลว่า negative นะคะคือลบนะคะโอเค So exactly you can do the same. You swing the pendulum counterclockwise again on top of the sheet that you paint that and you show the pendulum that this means negative energy. But talk about positive and negative energy. It has nothing to do with yes and no. โอเคนะคะทุกคนแล้วก็ทำเหมือนเดิมตอนแรกใช้มือของเราก่อนเนาะใช้มือของเราแกว่งเองนะคะทวนเข็มนาฬิกาตามบนกระดาษเนี่ยนะคะสอนเพนดูลัมว่าอันนี้แปลว่า negative นะนะคะพอใช้มือเสร็จแล้วก็ถือนิ่งๆแล้วสั่งโชว์ negative หน่อยนะนะอันนี้คือ positive negative นะคะ yes กับ no ก็อีกเส้นหนึ่งเนาะที่เราพูดตอนแรกค่ะ And as soon as this works, and don't worry about it, you can make this any day afterwards. You just tell the pendulum, show me yes. โอเคนะคะแล้วก็เดี๋ยวซ้อมเลยนะทุกคนซ้อมเพนดูลัมโชว์ yes Show me no. เพนดูลัมโชว์ me no. Show me positive. เพนดูลัมโชว์ positive สิ Show me negative. เพนดูลัมโชว์ negative สิ So see, I have to wait till the pendulum is still, then it turns the other direction. So just play with it till you can do that. เล่นกับเพนดูลัมนะคะเล่นกับเพนดูลัมนะจนกระทั่งคุณคล่องนะคะเล่นเนี่ยในวันๆคุณก็โชว์ yes โชว์ no โชว์ positive โชว์ negative อะไรเงี้ยนะคะ And when you are secure of that, then you can start to go out and do some work. But we have one more step.
yeah พอเราใช้คล่องแล้วนะพอเราสั่งเพนดูลัมคล่องละ yes no positive negative โอ้สอนเพนดูลัมจำได้แม่นยำละเราก็จะสามารถใช้เพนดูลัมได้แล้วนะคะแต่ก่อนที่จะไปใช้จริงเนาะมีอีกสเต็ปหนึ่ง So we need to give the pendulum an option to tell us when it is not allowed to get an answer, like an option of answer denied. ทุกคนนอกจาก yes no positive negative แล้วนะคะเราจะต้องอนุญาตให้เพนดูลัมถ้าบางอย่างนะทุกคนบางอย่างมันไม่ได้รับอนุญาตให้เราได้รู้นะบางอย่างเราจะไม่ได้รับอนุญาตให้รู้นะคะเราก็ต้องให้โอกาสเพนดูลัมนะเราต้องให้โอกาสเพนดูลัมในการที่มีออปชันที่จะบอกเราด้วยถ้าสิ่งนั้นเรายังไม่ได้รับการอนุญาตให้รู้นะคะเราใช้ภาษาอังกฤษว่า answer deny ปฏิเสธที่จะตอบ Because there are things we are not supposed to know or we cannot know, and the cosmos can give you a sign. Because if you ask something and you cannot have an answer, and the pendulum does something, you might mistake it for yes, no, or whatever. นะคะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยทุกคนเรายังไม่ได้รับอนุญาตให้รู้ในตอนนั้นนะคะหรือมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะ So this is the diagonal. เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องถ้าเกิดเราไม่มีออปชันนี้ให้เพนดูลัมเนี่ยเพนดูลัมก็อาจจะไปอะไรก็ไม่รู้แล้วทำให้เราเข้าใจผิดนึกออกไหมถ้าเราไม่ให้เพนดูลัมมีโอกาสที่จะปฏิเสธที่จะตอบเพนดูลัมอาจจะไปในทิศทางที่สามารถทำให้เราเข้าใจผิดได้นะคะเพราะฉะนั้นมีออปชันให้เพนดูลัมอีกหนึ่งก็คือ answer deny เรื่องนี้เธอยังไม่ควรจะได้รู้จ้ะนะก็ให้เป็น diagonal นะคะเป็น diagonal นี่ได้เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยเป็นเส้นทะแยงอย่างนี้ทุกคนเป็นเส้นทะแยงไปแล้วก็อย่ายกปากกาขึ้นนะกลับมาแล้วก็เป็นลูกศรนะคะอันนี้คือภาษาอังกฤษเรียกว่า answer deny ปฏิเสธที่จะตอบ And then stop. Once answer denies come, stop because whatever comes afterwards is not correct anymore. เมื่อเพนดูลัมของเรานะคะไปในทิศทางของ answer deny ปฏิเสธที่จะตอบให้คุณหยุดที่จะถามในสิ่งนั้นเพราะถ้าคุณไม่หยุดแล้วคุณอยากรู้ต่อไปบังคับให้เพนดูลัมต้องตอบเนี่ยเพนดูลัมจะตอบในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วนะคะถ้า answer deny ปุ๊บหยุดไม่ถามนะหยุดโดยไม่มีอะไรกั้นแล้วนะ So just do it the same way. You first shake the pendulum like in that direction and then tell the pendulum to show you answer denied and then just do all the movements until your pendulum reacts on your thought. Show me positive, show me negative, and you don't need this chart anymore. โอเคนะคะทุกคนแล้วก็เส้น answer deny เนี่ยก็เหมือนกับทุกเส้นนะคะใช้มือก่อนใช้มือแกว่งทะแยงก่อนนะคะใช้มือแกว่งทะแยงแล้วก็บอกเพนดูลัมว่าอันนี้คือ answer deny นะหรือปฏิเสธที่จะตอบนะฉันยังไม่ควรได้รู้นะเสร็จแล้วก็ถือนิ่งๆแล้วก็บอกเพนดูลัมว่าโชว์มีเนาะโชว์ให้ฉันรู้ว่าอันนี้คือ answer deny หรือปฏิเสธที่จะตอบฉันยังไม่สมควรได้รู้นะแล้วก็ดูว่าเพนดูลัมเนี่ยเขาไปตามทิศทางที่เราสอนเขาไว้หรือเปล่านะคะแล้วก็เนี้ยฝึกให้คล่องเนาะฝึกให้คล่อง yes no positive negative answer deny นะคะSo in general, the positive and negative we use to measure energies. ปกติแล้วนะคะเราจะใช้ในกรณีไหนคะครูนะคะเช็คว่าไหน positive negative นะคะใช้ในกรณีที่เราต้องการเช็คพลังงานค่ะSo generally a woman, when you check the energy of a woman, you put the pendulum over her hand and you ask the pendulum give you the energy of this person. โอ้นะคะถ้าผู้หญิงเนาะผู้หญิง
for woman right Yes, for for woman woman. ทุกคนอยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีพลังงาน positive หรือ negative นะคะให้เอาเพนดูลัมเนี่ยไปวางบนมือของผู้หญิงคนเนี้ยนะแล้วก็คิดว่าโชว์ให้ฉันดูหน่อยว่าพลังงานของเธอคนเนี้ย positive หรือ negative นะคะเพนดูลัมก็จะหมุนแบบเมื่อกี้เห็นไหมSo you saw my pendulum went very fast and very strong on the left side. So that means that I have very strong female energies. Do you want to check yours? Yes please เมื่อกี้เนี่ยนะคะเมื่อกี้เนี่ยทุกคนครูเคบีเนี่ยก็เอามือของตัวเองเนี่ยนะไปวางเดี๋ยวไอ explain ก่อน ตื่นเต้น เอาเพนดูลัมไปเช็คมือตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็ทุกคนจะเห็นว่าบนมือเคบีเนี่ยเพนดูลัมหมุนเร็วแล้วก็แรงมากนะคะนั่นแสดงว่าอันนี้คือเช็คความเป็นผู้หญิงนะทุกคนเช็คความเป็นผู้หญิงไม่ใช่เช็คผู้หญิงโอเคขอโทษนะคะเก็บแปลผิดนะคะแสดงว่าเร็วและแรงนะคะแสดงว่าครูเคบีเนี่ยมี strong female energy คือมีความเป็นผู้หญิงเนี่ยที่แข็งแรงมากนะคะคือเพราะมันหมุน positive แล้วเร็วแรงใช่ไหมคะแสดงว่า strong female energy นี่คือเรื่องพลังงานนะไม่ใช่ว่าผู้หญิงคนนี้ดีไม่ดีนะทุกคนนี่คือเช็คfemale energy เจ๊กูเก๋สิ You know, it's not like it's good or bad again. But if a woman is very strong in her head, then the male energy might be stronger. But let's check นะ her. อันนี้ไม่ได้หมายความว่าดีหรือไม่ดีนะคะแต่ว่าตอนนี้เช็คว่า female energy ของครูเกดเนี่ยเป็นยังไงนะคะไม่ได้หมายความว่าครูเกดดีหรือไม่ดีแต่ถ้าเกิด female energy ของครูเกดไม่ strong นั่นอาจจะมีครูเกดอาจจะมีความเป็น male energy นะคะหรือว่ามีความพลังงานของเพศชายเนี่ยที่มากกว่าเพศหญิง What does it mean อันนี้หมายความว่าอะไรทุกคน now it goes left. This is female energy. นะคะก็คือมาตามเข็มนาฬิกานะคะก็คือโอเค female energy นะคะพลังงานเพศหญิงของครูเกดเป็นแบบเมื่อกี้เห็นไหมคะ But we can also ask now, how strong is your male energy? แล้วก็เราถามได้ด้วยว่าแล้ว male energy หรือว่าพลังงานเพศชายในตัวของครูเกดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ถามเรื่องพลังงานเพศชายในตัวครูเกดนะคะ male energy So see, this is not such a strong circle. The circle of her female energy is much stronger. เห็นไหมคะว่าพอถามว่า male energy หรือพลังงานเพศชายในตัวครูเกดเนี่ย now positive. positive นะคะ No, you're negative. Your female energy negative is much stronger.Then the male energy positive. See, this is the circle is about here. The female circle, the male circle is about here. But both positive หรือว่ายังไง No. เหรอ One is negative and one is really? positive. Okay. So what does it mean again? Please say because I talk and I just. Okay. The female energy goes left is negative. ทุกคนแก้ใหม่ female energy ของครูเกดเนี่ยพลังงานเพศหญิงของครูเกดมันไป negative. Okay. Everybody, the female energy is going left. It is a negative energy. แล้วกันทุกคนถ้าเกิดว่าเช็คพลังงาน female energy เพศหญิงของครูเกดเนี่ยมันไป negative นะคะ What does it mean that it goes negative? Because it means it's female.We have male and female. This is positive and negative. ถ้าเกิดมันถ้าถามเรื่อง female energy นะทุกคนมันจะไปแบบทวนเข็มมันจะไปทาง negative Yeah. Get it Okay, good. ทุกคนมันเป็นอะไรที่งงมากทุกคนเอาใหม่นะที่ครูเก๋แปลมาทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย female energy มันจะเป็น negative ถูกไหมIt has to be. Female energy นะทุกคนปกติแล้วนะ Female energy เนี่ยมันเป็น negative เพราะเราเป็น receiving เราเป็นตัวรับหรือผู้รับเห็นไหมเราถูกรับเห็นไหมเราเป็นฝ่ายรับใช่ไหมทุกคน Female energy เท่ากับ negative เพราะเราเป็น receiving หรือเราเป็นฝ่ายรับนะคะและ male energy พลังงานเพศชายเนี่ยจะเป็น positive เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายรุกเขาเป็นฝ่ายออกมานะคะและเมื่อกี้เนี่ยของครูเกดเนี่ย female energy มันหมุนไปทาง negative นะมันหมุนไปทาง negative แล้วก็ male energy มันก็หมุนมาทาง positive right but female energy is more stronger
No. เนาะ When I check you, you are primary a female person. No, your Yeah, yeah. body has a female gender. Yeah. Therefore, your female energy should be stronger than your male energy because Yes. you are a female person. and then pendulum shows that right Yes. โอเคนะคะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้เนี่ย pendulum ตอนที่เขาหมุน negative energy female energy ของครูเกตเนี่ยเขาหมุนกว้างกว่าตอนที่เช็ค male energy ซึ่งหมุนมาทาง positive เพราะว่าโดยทาง physical body หรือร่างกายของครูเกตเนี่ย physical body นะคะร่างกายของครูเกตเนี่ยมันเป็นเพศหญิงใช่ไหมคะมันเป็นเพศหญิงเพราะฉะนั้นตอนเขาหมุนในด้าน female energy หรือทาง negative เนี่ยมันจึงหมุนแรงกว่าตอนที่เช็ค male energy ด้วย physical body ที่เป็นแบบนี้นะคะ Because we have both, but the gender that our physical body is the stronger, is supposed to be the stronger. And if a woman has more strong male energy, she is out of balance. โอเคทุกคนนะครูเกตเนี่ย female energy แรงกว่าเนี่ยถูกต้องแล้วเพราะว่าด้วยร่างกายสเพศภาพใช่ไหมเพศสภาพเป็นผู้หญิงนะคะแต่ว่าถ้าเช็คแล้วครูเก๋มี male energy ที่แรงกว่า female ในเพศสภาพที่เป็นหญิงนั่นแสดงว่าenergy ของครูเก๋เนี่ยนะคะไม่บาลานซ์ค่ะ Yes. So when we have again, like you check the female energy of a woman and it goes right, then the woman is completely out of balance. But when you look again, you see that when I check my female energy, it goes left. You see it's left for you, it looks the opposite ใช่ way ใช่ around, เพราะว่า right? คือตอนนี้เพราะว่าเราเป็นกล้องที่แบบกลับหลังนะทุกคนจะเห็นในทิศทางที่ตรงกันข้ามนะคะทุกคนจะเห็นในทิศทางที่ตรงกันข้ามถ้าคุณมองจากโทรศัพท์ในตอนนี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลังของ female energy ของครู KB เนี่ยจะหมุนไปทางซ้ายคือทวนเข็มนาฬิกานะคะ So I do the opposite and I check my male energy. How strong is my male energy? เมื่อกี้เนี่ยตอนแรกคือ female energy ของครูนะคะมันแรงมากตอนนี้ครูกำลังเช็ค male energy หรือพลังงานเพศชายของตัวเองเป็นไงฮะ It's less. มันจะน้อยกว่าตอนที่ครูเช็ค female energy นะคะถ้าผู้หญิงคนไหน That was about the female energy. Yeah, and female. the male energy was about like this. พลังงานเพศหญิงของครูเนี่ยเท่านี้แล้วก็พอเป็น male energy ก็จะน้อยกว่า female energy นะคะแต่ถ้าใครเช็ค female energy แล้วมันหมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือหมุนไปทางเพศชายเนี่ยแสดงว่าไม่บาลานซ์แล้วเหมือนกันนะคะ out of balance เหมือนกันนะคะ So if somebody the male energy is also representing your vital energy. So if for example if the male energy is just going, I push it a little bit. If it's just going little compared to the female energy, that means you don't have enough vital energies. แต่ว่าถ้าเกิดใครเช็ค male energy นะคะหรือว่าคือ male energy เนี่ยมันเป็นพลังชีวิตเนาะมันคือความเข้มแข็งของชีวิตนะคะถ้าเกิดเราเช็คใครก็ตามที่เช็ค male energy แล้วมันมีน้อยนะทุกคนมันแกว่งแบบว่าน้อยเหลือเกินแสดงว่าพลังงานชีวิตของคุณน่ะก็ไม่ดีนะก็เสียสมดุลเหมือนกันนะคะมันเป็นอะไรที่ So hold your hand up again. What I'm doing now, I show you something. But see, if her energy, vital energy is weak, I can give her energy through the pendulum. แต่ว่าถ้าเกิดครูเช็คแล้วนะคะครูเช็คแล้วว่า vital energy หรือว่าพลังงานชีวิตของครูเกณฑ์เนี่ยเบาบางเหลือเกินทุกคนเบาบางเหลือเกินนะคะเราสามารถช่วยอีกคนหนึ่งได้นะคะในการมอบ vital energy หรือว่าพลังงานชีวิตให้เขาผ่านเพนดูลัมได้เหมือนกันนะคะ So we can do a lot of healing with the pendulum. Wow. So I just want to show you because your energy is quite good balance, but I want to show you what I'm doing. So I'm closing my eyes and I open. You can either open your heart, which is better, but just align with your energy centers, and I work with 3 centers, and I can fill up energy through the cosmic energy like a meditation.
meditation energy, whatever you want to call it, and I can transmit chi through the pendulum. โอ้นี่แอดวานซ์มากเลยทุกคนนี่ขั้นสูงมากเลยทุกคนแชร์ไปเยอะๆทุกคนแชร์ไปกี่แชร์แล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าคนนี้เนี่ยนะคะมี vital energy ที่เบาบางนะคะเราสามารถใช้เพนดูลัมในการส่งมอบพลังหรือว่าเป็นการบำบัดนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการฮีลลิ่งแล้วนะเป็นเรื่องของการบำบัดผ่านเพนดูลัมนะคะโดยการที่ในตอนแรกเนี่ยครูจะต้องให้พลังงานของครูเนี่ยอะไลน์กับพลังงานของยูนิเวอร์สก่อนนะคะก็คือว่าครูจะต้องให้พลังงานของตัวครูเองเนี่ยสมดุลหรือว่าไปกับพลังงานของจักรวาลก่อนนะคะโดยการที่ตั้งสมาธิดีๆนะคะแล้วครูบอกว่ามันมี3 center มี3 center ในตัวเรานั่นก็คือเซ็นเตอร์ที่1 the first center ที่หน้าผากนะคะอันนี้ก็คือเซ็นเตอร์ของปัญญาของ wisdom นะคะเสร็จแล้วก็เซ็นเตอร์ที่หัวใจนะคะเซ็นเตอร์ที่หัวใจแล้วก็อีกเซ็นเตอร์หนึ่งก็คือที่จุด Hara und Tantien ตันเถียนนะคะตันเถียนจะอยู่ above the belly like a below 2 finger below the belly จุดตันเถียนนะคะ2 นิ้วต่ำจากสะดือ2 finger below your belly 2 นิ้ว2 นิ้วอันเนี้ยนะคะเรียกว่าจุดตันเถียน3 จุดนี้นะคะทุกคนเราจะต้องตั้งสติดีๆก่อนถ้าเกิดว่าเราจะช่วยส่งพลังชี่เนาะพลังชี่นะคะหรือว่าพลังชีวิตให้กับอีกคนหนึ่งที่เราเช็คด้วยเพนดูลัมแล้วว่าพลังงานmale energy ของเขาเนี่ยเบาบางเหลือเกินเราจะช่วยเขาได้นะคะด้วยตัวเราเองทุกคนสามารถเป็นนักบำบัดได้นะคะโดยการที่เราจะต้องตั้งสมาธิดีๆก่อนให้จุด wisdom เนี่ยจุดปัญญาหัวใจแล้วก็อีก2 จุด2 นิ้วมือที่ต่ำกว่าสะดือเนี่ยให้มันฟึบตั้งเซนเตอร์ให้ตรงก่อนนะแล้วเราจะส่งThis is your inner energy. That is your own divine energy. We cannot be fooled. The chakras are something that you have to fill in. You have to open. You have to close. The chakras are, in my opinion, reptilian implants. ทุกคนคะสิ่งที่เรากำลังพูดถึงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับจักระนะคะทุกคนคะใครที่กำลังทำงานกับจักระอยู่เราขออนุญาตบอกว่าคุณระวังนะคะคุณควรระวังและไม่เกี่ยวอะไรกับการเปิดปิดหรือพลังงานนะคะในความเห็นของครูเนี่ยในฐานะที่ครูเป็น spiritual teacher มายาวนานแล้วก็ครูเก๋บอกเลยว่าครูเคบีเก่งที่เก่งมากเก่งสุดๆนะคะถ้าใครเล่นกับจักระมันเป็นพลังงานที่ไม่ดีนะคะที่ไม่โอเคนะคะเป็น reptilian energy หรือว่าเป็นBecause you lose energy through the chakras. You are a bit dependent on something else. Your heart center and it gives you a figure of 8 with these 3 chakras. Which are the base of martial art and come in the Chinese tradition you have these 3 centers. They are real because this is your energy. You don't need to fill it up nothing. เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเล่นกับจักระนะคะนั่นคือการที่คุณเปิดรับพลังงานอะไรก็ไม่รู้เข้ามาได้เลยนะคะคุณเท่ากับคุณเล่นกับพลังงานอะไรก็ไม่รู้เลยนะคะเท่ากับคุณไปเปิดรับอะไรมาเลยนะคะแต่ว่าเรามาสังเกตนะคะว่าในmartial art หรือว่าศิลปะการป้องกันตัวของจีนเนี่ยนะคะเขาจะไม่เกี่ยวกับจักระเลยนะทุกคนเขาจะไม่เกี่ยวอะไรกับพวกที่แบบดูมันแบบลึกลับซับซ้อนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอะไรอย่างนี้เลยนะคะก็คือว่าเขาจะอยู่ที่3 เซนเตอร์ของร่างกายนะเพราะว่านั่นคือ inner energy ของเราคือพลังงานที่แท้จริงที่เข้มแข็งจากตัวเรานะเข้มแข็งจากตัวเราไม่เหมือนเล่นกับจักระนั่นคือความบอบบางและเสี่ยงมากนะคะ Remember, we are gods and goddesses in a human body and we have our own energy. We don't need to take energy from
anybody else. นะคะทุกคนคะได้ทุกคนสามารถตั้งศูนย์กลางเซ็นเตอร์ของตัวเองได้กับ3จุดนี้นะคะนี่คือพลังจริงๆของตัวเราครูบอกว่าทุกคนคือ God หรือ Goddess ในตัวเองอยู่แล้วนะเราไม่จำเป็นต้องไปร้องขอพลังใดๆจากภายนอกนะคะทุกคนเป็น Divine Being ทุกคนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในตัวของเราเองอยู่แล้วนะคะตั้งพลังงานในตัวของคุณเองให้ดีนะคะทุกคนเป็น God พระเจ้าอยู่ในตัวของเราทุกคนอยู่แล้วนะคะ So mistrust anything what is coming through the new age, just a lot of money making stuff, and what is also promoted by the mainstream media is usually not your divine heritage. โอเคนะคะทุกคนคะทุกคนลืมที่เหล่า New Age ต่างๆนะคะมาบอกคุณว่าอย่างนั้นอย่างนี้เพราะนั่นคือเรื่องของเงินและธุรกิจเท่านั้นและอะไรก็ตามที่สื่อหลักประโคมมันเป็นการอะไรคะขายข่าวใช่ไหมโอ้มันแบบคนรุมไปแต่มันไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับความศักดิ์สิทธิ์ของจิตวิญญาณที่แท้จริงของเราเลยคุณอย่าตกเป็นเครื่องมือนะคะ Okay, so I want you to hold out your hand and just feel, and you can tell the people what it is, what you feel. Okay. So I'm gonna put, and it's better the left hand because the left hand is the receiving hand. So if I put in positive energy, that energy goes into your body and you'll feel it. Just tell the people what you feel. โอเคนะคะก็คือว่าครูจะใช้มือซ้ายของครูเก๋นะคะอันนี้มือซ้ายนะแต่ว่าคนที่มองโทรศัพท์อยู่อาจจะเห็นเป็นมือขวาเนาะแต่จริงๆแล้วคือมือซ้ายนะคะมือซ้ายเพราะว่ามือซ้ายเนี่ยเป็นมือของ receiving ค่ะเป็นมือแห่งการรับนะคะและเดี๋ยวครูแคทรีนาเนี่ยจะส่งพลังให้จากเซ็นเตอร์ของครูนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะบอกครูเก๋ว่าครูเก๋จะรู้สึกยังไงบ้างนะคะเวลาครูส่งพลังของการบำบัดจากในตัวของครูมาให้ครูเก๋ซึ่งทุกคนสามารถทำได้นะคะ So just close your eyes and feel and talk about what you feel as soon as you feel something. ครูเก๋จะหลับตานะคะโน้ครูเกดรู้สึกตกใจแล้วก็มีแบบเหมือนกระแสไฟเข้ามาในมือซ้ายค่ะแล้วก็มือเหมือนมันมีฟิ้ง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 ไปหมดนะคะอุ้ยทั่วมือเลยค่ะทุกคนนะเหมือนมีกระแสไฟช็อตเข้ามาที่มือซ้ายนะคะมันมีกระแสไฟอะค่ะ Okay. It's like some like a electricity. I cannot give you too much, otherwise you shortcut. Short โอเคเพราะว่าเอาแค่นี้นะไม่งั้นเดี๋ยวครูแกจะช็อตกระแสไฟโอเวอร์เพื่อจะรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟเข้ามาที่มือซ้ายนะคะรู้สึกเหมือนถูกไฟช็อตหรือกระแสไฟนะคะเดี๋ยวทุกคนลองไปทำดูนะคะทุกคนทำได้นะคะตั้งเซ็นเตอร์ตัวเองให้ดีนะคะ You can learn that and then you can help out people. You can balance their energy for yin and yang. You can take out energy. You can give in energy. It's a very fantastic healing tool. But don't use it for any prediction and that kind of stuff. โอเคทุกคนสามารถทำได้นะคะทุกคนแค่ไปฝึกให้คล่องเนาะทุกคนฝึกให้คล่องนะคะถ้าอยากทำนะทุกคนทำได้นะคะทุกคนใช้เพนดูลัมเพื่อการบำบัดแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นๆได้นะคะในการช่วยเสริมพลังที่อ่อนแอนะคะแต่ว่าอย่าใช้ในทาง fortune telling หรือว่าใช้แบบเป็นหมอดูทำนายดวงทำนายนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องในการใช้เพนดูลัมนะคะ Because remember, to predict something is not a good idea because you influence the person to materialize it.
นะคะคุณทุกคนจำไว้นะคะว่าทุกคนอย่าไปทำนายทายทักหรือดูดวงให้ใครทั้งสิ้นเพราะว่านั่นเท่ากับเราเนี่ยเอาความคิดของเราไปป๊อปไปสร้างอิทธิพลบนคนนั้นนะคะ Okay we take more than 1 hour so can we check the food Oh, I forgot. ทุกคนตอนนี้เนี่ยครูเกดมองไม่เห็นคอมเมนต์ของใครเลยแต่ว่าเดี๋ยวครูเกดจะไปไล่ตอบให้นะคะตอนนี้เนี่ยไม่รู้ครูโออยู่ครูโออยู่ so the owner of the cookie is here Okay. ครูโอเดี๋ยวเราจะเช็คอันนี้นะคะทุกคนครูเกดขอโฆษณาให้ก่อนนะคะ The Heart of Gold Snack เป็นคุกกี้ I kept this for already 2 weeks นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดู energy เป็นคุกกี้ธัญพืชเพื่อสุขภาพของครูโอนะคะ The Heart of Gold Snack นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุกกี้ของครูโอเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างโอ้น่าตื่นเต้นมากเลย so I tell the qualification a little bit I hold the pendulum and you still can talk โอเคเขาบอกว่าคุกกี้ธัญพืชเพื่อสุขภาพไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลอุดมไปด้วยโปรตีนวิตามินเกลือแร่อัลมอนด์ถั่วลิสงเมล็ดแตงโมฟักทองมะม่วงหิมพานต์งาดำงาขาวลูกเกดไข่ขาวน้ำผึ้งทุกคนเห็นตรงกันข้ามกับเพราะว่าทิศทางของมือถือมันเป็นแบบเซลฟี่นะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่คุยเห็นกับตาเนี่ย positive Very ค่ะ nice energy Very nice energy Bravo มันมาทาง positive และกว้างมากเลยเห็นไหม So this is good for you ดีมากเลยแสดงว่าคุกกี้เนี่ยดีสำหรับครูเก๋เพราะครูเก๋เป็นคนถือมันอยู่เห็นไหมฮะ So I wish you good luck and make a lot of good business with your cookie ว้าวครูขออวยพรให้ครูโชคดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ครูจะทำธุรกิจคุกกี้ได้ดีมากๆเลยมันเป็น positive energy มากๆเลยนะคะเดี๋ยวครูตัดคลิปเก๋ช่วงนี้นะแต่ว่าครูต้องไปพลิกอีกด้านหนึ่งอะเพราะว่ามันหมุนในทิศทางตรงกันข้ามเนี่ยทุกคน The Heart of Gold Snack จากครูโอนะคะเข้าไปที่เพจ The Heart of Gold Laughter โยคะหัวเราะหัวใจทองคำแล้วคุณ CF คุกกี้ธัญพืชเพื่อสุขภาพนี้รัวเป็นคุกกี้ที่ positive และดีต่อสุขภาพของคุณอย่างแท้จริงYes very good Okay โอ้รวยแล้วโอเคทุกคน See you next Tuesday เจอกันวันอังคารหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวครูเกดจะไปไล่ตอบคอมเมนต์ให้นะคะเพราะว่าครูเกดไม่เห็นเลยตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ